สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมานั่งคุยกันสบายๆแต่ลึกซึ้งถึงหัวใจสำหรับใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราต้องสู้คนเดียวมาตลอดเลยใช่ค่ะพี่นนท์ฟ้าเชื่อว่าหลายคนที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาตัดสินใจหรือแบกรับความกดดันไว้คนเดียวมักจะมีความรู้สึกแวบหนึ่งขึ้นมาในหัวเสมอเลยนะว่าทำไมเราถึงไม่มีใครให้พึ่งพาเหมือนคนอื่นเขาบ้างเลยหรือบางทีก็เผลอตัดพ้อว่าเราโดดเดี่ยวเกินไปไหมถูกต้องเลยน้องฟ้าหลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าคนที่ต้องสู้คนเดียวเดินคนเดียวเป็นเพราะเขาไม่มีใครคบหรือเป็นคนเข้าสังคมไม่เก่งแต่ในทางจิตวิทยามืดและจิตวิทยาเชิงบวกแล้วมันตรงกันข้ามเลยครับเพราะคนที่ผ่านการเจรไนจัดการสู้คนเดียวมาได้เนี่ยพวกเขาได้ครอบครองจุดแข็งที่หายากที่สุด5อย่างที่คนทั่วไปอาจจะไม่มีวันนี้เรา2คนเลยอยากจะมาส่งพลังใจและพาไปเจาะลึกกันครับว่าความโดดเดี่ยวที่คุณเคยเผชิญมันได้สร้างพลังพิเศษอะไรไว้ในตัวคุณบ้างมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะพี่นนท์สิ่งแรกที่คนที่สู้คนเดียวจะมีแบบเด่นชัดมากก็คือความสามารถในการฟื้นตัวขั้นสุดหรือที่ทางจิตวิทยาเราเรียกว่า resilience ค่ะข้อนี้จริงมากๆครับฟ้านึกภาพง่ายๆเหมือนเวลาเราทำงานกลุ่มแล้วมีเพื่อนคอยช่วยคิดคอยแก้ปัญหาให้ตลอดวันหนึ่งพอเพื่อนไม่อยู่เราจะทำอะไรไม่ถูกเลยใช่ไหมแต่สำหรับคนที่ต้องสู้คนเดียวมาตลอดเวลาเจอปัญหาหนักๆในชีวิตเช่นตกงานอกหักหรือโปรเจกต์พังพินาศพวกเขาอาจจะล้มลงไปร้องไห้เหมือนคนทั่วไปนั่นแหละแต่สิ่งที่ต่างออกไปคือพวกเขาจะใช้เวลาจมดิ่งสั้นมากแล้วสามารถดีดตัวกลับขึ้นมาปัดฝุ่นที่เข่าแล้วถามตัวเองทันทีว่าเอาล่ะแล้วไงต่อเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงใช่เลยค่ะงานวิจัยทางจิตวิทยาพฤติกรรมเคยชี้ให้เห็นว่าคนที่ผ่านสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพาตัวเองในวัยเยาว์หรือในอดีตสมองของพวกเขาจะพัฒนาทักษะการเอาตัวรอดและการจัดการความเครียดได้ดีกว่าคนทั่วไปค่ะสิ่งนี้ไม่ใช่เพราะเขาไร้ความรู้สึกนะคะแต่เป็นเพราะระบบคิดของเขาถูกฝึกมาให้โฟกัสที่ทางออกไม่ใช่ตัวปัญหาใครที่กำลังสู้คนเดียวอยู่อยากให้รู้ไว้เลยค่ะว่าคุณกำลังสร้างเกราะกำบังที่แข็งแกร่งที่สุดที่ไม่มีใครทำลายมันได้ง่ายๆเลยค่ะส่งต่อมาที่ข้อที่2เลยครับจุดแข็งอย่างที่2คือพลังแห่งการรู้แจ้งในตัวเองหรือ self awareness ที่สูงมากข้อนี้ฟ้านึกถึงคำว่าเงียบสงบแต่ทรงพลังเลยค่ะพี่นนท์เพราะคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวหรือจำเป็นต้องอยู่คนเดียวบ่อยๆพวกเขาจะมีเวลาคุยกับตัวเองมากกว่าคนอื่นในชีวิตประจำวันเราจะเห็นชัดเลยนะคนกลุ่มนี้เวลาจะซื้อของจะเลือกคณะเรียนหรือจะย้ายงานเขาไม่จำเป็นต้องวิ่งไปถามคนนั้นคนนี้ว่าเธอว่าดีไหมหรือฉันควรทำยังไงดีเพื่อขอกำลังใจหรือคำยืนยันจากคนอื่นเลยค่ะใช่ครับฟ้าในมุมมองทางจิตวิทยาการที่คุณรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเกลียดอะไรรับมือกับอารมณ์แบบไหนได้ดีมันคือขุมทรัพย์ที่ล้ำค่ามากคนที่สู้คนเดียวเขาจะมองเห็นจุดอ่อนของตัวเองอย่างยอมรับและรู้ว่าจุดแข็งของตัวเองคืออะไรโดยไม่ต้องรอให้ใครมาชมเชยการที่คุณเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้แบบนี้มันทำให้คุณไม่ต้องใช้ชีวิตตามความคาดหวังของใครและนั่นคืออิสระที่แท้จริงที่หลายคนในสังคมปัจจุบันกำลังไขว่คว้าอยู่เลยแหละครับเยี่ยมมากเลยค่ะพี่นนท์มาถึงข้อที่3กันบ้างสิ่งนี้ฟ้าชอบเป็นการส่วนตัวมากเลยค่ะนั่นคือเกราะป้องกันการครอบงำทางจิตวิทยาค่ะอธิบายคำนี้ให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆหน่อยครับน้องฟ้ามันคืออะไรเอ่ยถ้าพูดให้เห็นภาพในชีวิตประจำวันเลยนะคะคนส่วนใหญ่ในสังคมมักจะกลัวการถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวกลัวไม่เข้าพวกก็เลยยอมโอนอ่อนผ่อนตามค่านิยมผิดๆหรือยอมให้คนอื่นมาเอาเปรียบมาจูงจมูกเพียงเพราะอยากมีเพื่อนแต่คนที่สู้คนเดียวมาตลอดเขาจะมีความคิดที่เป็นเอกเทศมากค่ะใครจะมาใช้จิตวิทยาหมู่มาบีบบังคับหรือมาปั่นหัวให้รู้สึกผิดเนี่ยบอกเลยว่าทำได้ยากมากเพราะเขารู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวมาได้ตั้งนานถ้าจะมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้แย่ลงฉันเลือกที่จะอยู่คนเดียวเหมือนเดิมดีกว่าชัดเจนมากครับฟ้าทางจิตวิทยาพบว่าคนที่มีลักษณะพึ่งพาตัวเองสูงหรือ Hyper Independence จะมีระบบกรองคนในชีวิตที่เข้มงวดมากพวกเขาไม่ได้หยิ่งนะแต่พวกเขามีมาตรฐานความปลอดภัยทางอารมณ์ที่สูงดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เพื่อนน้อยหรือชอบปลีกตัวออกมาจากกลุ่มคนที่ท็อกซิกอย่าคิดว่าตัวเองแปลกแยกเลยครับแต่มันคือสัญชาตญาณความแข็งแกร่งที่กำลังปกป้องจิตวิญญาณของคุณจากพลังลบๆต่างหากครับคมคายมากค่ะพี่นนท์และนั่นก็นำพาเรามาถึงจุดแข็งข้อที่ 4นั่นก็คือทักษะการตัดสินใจที่เฉียบคมและเด็ดขาดค่ะ
ลองสังเกตดูสิครับในชีวิตประจำวันเวลาเกิดเรื่องหน้าสิวหน้าขวานคนส่วนใหญ่จะเริ่มเลือกหลักหันซ้ายหันขวารอหัวหน้าสั่งรอเพื่อนบอกแต่คนที่โตมาด้วยการสู้คนเดียวเขาจะก้าวออกมารับหน้าที่นั้นได้เองโดยสัญชาตญาณเพราะในอดีตที่ผ่านมาไม่มีใครมากางร่มให้เวลาฝนตกเขาต้องคิดเองตัดสินใจเองและยอมรับผลลัพธ์ที่ตามมาเองทั้งหมดกระบวนการนี้มันหล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่มีความกล้าหาญในการเลือกจริงค่ะพี่นนท์งานวิจัยด้านการบริหารและการจัดการยังบอกเลยนะคะว่าบุคคลที่เป็นผู้นำโลกระดับไอคอนหลายคนมีปูมหลังคือนิสัยที่ชอบพึ่งพาตัวเองสูงมากเพราะการตัดสินใจที่เด็ดขาดมันเกิดจากประสบการณ์ที่เคยล้มเองลุกเองมาแล้วทั้งนั้นค่ะดังนั้นทุกครั้งที่คุณต้องเลือกทางเดินชีวิตคนเดียวแม้จะโดดเดี่ยวและกดดันแต่มันกำลังหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นผู้ควบคุมโชคชะตาของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบค่ะและแล้วก็เดินทางมาถึงจุดแข็งข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ซึ่งผมถือว่าเป็นข้อที่สวยงามที่สุดเลยครับนั่นก็คือความรักและการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริงข้อนี้ฟังดูย้อนแย้งไหมคะพี่นนท์คนที่สู้คนเดียวดูโดดเดี่ยวดูเย็นชาแต่ทำไมถึงมีความรักและเห็นอกเห็นใจคนอื่นที่สุดล่ะคะเป็นคำถามที่ดีมากครับฟ้าคนภายนอกอาจจะมองว่าคนกลุ่มนี้ดูเข้าถึงยากหรือดูนิ่งๆใช่ไหมครับแต่ลึกๆแล้วทางจิตวิทยาอธิบายไว้ว่าคนที่เคยผ่านความเงียบเหงาเคยผ่านช่วงเวลาที่ไม่มีใครเหลียวเลข้าวสักมื้อยังต้องกินคนเดียวร้องไห้กับหมอนคนเดียวคนเหล่านี้จะเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นได้ลึกซึ้งกว่าใครๆเลยครับฟ้าเข้าใจแล้วค่ะพอเขาเห็นใครกำลังลำบากหรือกำลังโดดเดี่ยวเหมือนที่เขาเคยเป็นบาดแผลในอดีตของเขาจะไม่ซ้ำเติมคนอื่นค่ะแต่จะเปลี่ยนเป็นความเมตตาเขาจะยื่นมือเข้าไปช่วยอย่างเงียบๆโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือหวังเอาหน้าเลยเพราะเขารู้ดีว่าคำพูดดีๆคำเดียวหรือมือที่ยื่นมาช่วยในยามที่มืดมนที่สุดมันมีค่าต่อชีวิตคนคนหนึ่งมากแค่ไหนค่ะใช่ครับฟ้าความแข็งแกร่งของพวกเขาจึงไม่ใช่ความแข็งกระด้างแต่เป็นความแข็งแกร่งที่โอบอุ้มและอ่อนโยนเป็นคนที่พึ่งพาได้มากที่สุดในยามที่คนอื่นล้มลงครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วฟ้ารู้สึกตื้นตันใจแทนคุณผู้ฟังทุกคนที่กำลังสู้อยู่คนเดียวจริงๆเลยค่ะผมก็เหมือนกันครับอยากจะบอกทุกคนว่าการที่คุณต้องสู้คนเดียวในตอนนี้มันไม่ได้แปลว่าคุณถูกทอดทิ้งหรือคุณไม่มีคุณค่าแต่มันเป็นหลักสูตรพิเศษของชีวิตที่กำลังเจรไนให้คุณกลายเป็นเพชรที่แข็งแกร่งแวววาวและหายากที่สุดต่างหากครับสิ่งที่คุณเผชิญมาทั้งหมดมันได้สร้างตัวตนของคุณในเวอร์ชั่นที่สง่างามที่สุดในวันนี้แล้วนะขอให้ภูมิใจในบาดแผลและหยาดน้ำตาที่ผ่านมานะคะคุณเก่งมากแล้วที่พาตัวเองมาได้ไกลขนาดนี้และถ้าคุณไม่อยากรู้สึกโดดเดี่ยวในการเดินทางเพื่อพัฒนาตัวเองอีกต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างในมุมมองใหม่ๆลึกซึ้งขึ้นในทุกๆวันสำหรับวันนี้ผมและน้องฟ้าต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขและโอบกอดความแข็งแกร่งในตัวเองนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ